สรุปอะ แม่จะนอนแล้วเหรอแม่ถ้าคืนนี้ต้องเปลี่ยนห้องนอนแม่จะเลือกห้องนอนอันไหน อันแรกนี่ไม่ไหวครับโอ้ยดูมันสู้ชีวิต แล้วเทียบกับอันนี้ละแม่ โอ้อันนี้ดีกว่า มันมีน้องหมาด้วยนะแม่ โอ้ยิ่งดีเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาชาโคไปเล่นด้วยครับ แล้วเทียบกับห้องนี้ละแม่ นี้ก็ดูเย็นสบายดีนะ แต่แม่เอาห้องนี้ละครับ ทำไมแม่ เพราะว่าแม่จะได้เอาชาโคมาเล่นด้วยครับ แล้วห้องนี้ละแม่ ห้องนี้ไม่เอาดูวังเวงครับ ถ้าอยู่ห้องนี้แม่น่าจะได้โทรหาเดอะโกสนะแม่ โอ้ไม่เป็นไรดีกว่าลูกโอ้แม่เอาห้องนี้ดีกว่ามันเหมือนหนังอินเดีย